U.S. Marines India Company Battalion Landing Team 3-5 11 Marine Expeditionary Unit ชุดยกพลขึ้นบกนาวิกโยธินสหรัฐกองพันที่3นาวิกโยธินที่5 3rd Battalion 5th Marines กำลังรบปฏิบัติการนอกประเทศนาวิกโยธินพ้นทะเลที่11ดำเนินการเข้าตีฉบฉวยในระหว่างการฝึกในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างเสมือนจริง Realistic Urban Training ณ สถานีการบิน Marine Corps Air Station Yuma Arizona 12 พฤศจิกายน 2025 การฝึกในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างเสมือนจริงคือการฝึกภาคพื้นดินที่ช่วยให้นาวิกโยธินพ้นทะเลที่11สามารถดำเนินการปฏิบัติการนอกประเทศในฐานะกองกำลังเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้นนาวิกโยธิน Marine Air Ground Task Force MACTF ที่เหนียวแน่นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการยุทธสเทินน้ำสเทินบก Amphibious Operations ร่วมกับกองทัพเรือสหรัฐ U.S. Navy Gunnery Sergeant David Knight India Company กองร้อยอินเดียทำการพูดคุยกับนาวิกโยธินและทหารเรือก่อนเริ่มปฏิบัติการ Corporal Josh Bellin Team Leader India Company หัวหน้าชุดยิงกองร้อยอินเดียกำลังทาสีพรางหน้าก่อนปฏิบัติการอากาศยานลำเลียงสำหรับการขนส่งทางอากาศของนาวิกโยธินสหรัฐ MV-22B Osprey และเฮลิคอปเตอร์ขนส่งอากาศยานปีกหมุน CH-53E Super Stallion อากาศยานทั้งสองประจำการที่ฝูงบิน Tiltrotor อากาศยานแบบใบพัดกระดกนาวิกโยธิน 163 หน่วยกำลังเพิ่มเติมหรือเสริมกำลัง Marine Medium Tiltrotor Squadron VMM 163 Reinforced ทำการลำเลียงกำลังเข้าตีทางอากาศส่งลงสู่พื้นที่ใกล้เคียงกับที่หมาย Lance Corporal Lucas Perrier Grenadier India Company พลยิงเครื่องยิงลูกระเบิดกองร้อยอินเดียทำการจัดกำลังเพื่อระวังป้องกันในระหว่างภารกิจเข้าตีทำการยิงข่มระดมยิงกดไปยังตำแหน่งข้าศึกใช้กำลังยิงอย่างต่อเนื่องและรุนแรงเพื่อกดดันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามสามารถตอบโต้หรือเคลื่อนไหวได้ Captain Nathaniel Armendariz Platoon Commander Maritime Raid Force ผู้บังคับหมวดจากหน่วยจู่โจมทางทะเลกำลังพูดคุยกับช่างเครื่องบิน Crew Chief ตรวจสอบความพร้อมของอากาศยานก่อนขึ้นบินก่อนเริ่มปฏิบัติการเข้าตีในเวลากลางคืน Nighttime Raid ทำการกำกับดูแลการนำกำลังพลนาวิกโยธินและทหารเรือขึ้นสู่อากาศยาน Osprey Staff Sergeant Brian Stewart Identity and Attribution Activities Examiner 11 Marine Expeditionary Unit 1st Marine Expeditionary Force เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกิจกรรมการระบุตัวตนและบ่งชี้แหล่งที่มาประจำหน่วยกำลังรบนอกประเทศนาวิกโยธินพ้นทะเลที่11จากกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่1เข้ารับฟังการบรรยายสรุปก่อนการเข้าตีในระหว่างการฝึกปฏิบัติการรบในพื้นที่เมืองเสมือนจริง Realistic Urban Training U.S. Navy Sailors Helicopter Sea Combat Squadron 2-1 ทหารเรือสหรัฐสังกัดฝูงบินเฮลิคอปเตอร์รบทางทะเลที่ 2-1 ทำการยกผู้บาดเจ็บจำลอง U.S. Navy Sailors กำลังให้การรักษาพยาบาลแก่ผู้บาดเจ็บจำลอง U.S. Navy Hospital Corpsman Second Class Billy Jovo แพทย์ทหารเรือหรือทหารเรือเสนารักษ์ประจำการนาวิกโยธินกำลังตรวจสอบปริมาณยาในขณะที่ให้การปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บจำลองนาวิกโยธินพ้นทะเลที่11ได้ทำการฝึกการรบในเมืองที่สมจริงทั่วรัฐแอริโซนาและทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียในช่วงวันที่ 3-13 พฤศจิกายนการฝึกซ้อมดังกล่าวซึ่งเกี่ยวข้องกับกองกำลังนาวิกโยธินเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้น Marine Air Ground Task Force หรือ MACTF ทั้งหมดและกำลังพลจากหน่วยองค์ประกอบของฝูงบินขับไล่โจมตีนาวิกโยธิน 122 Marine Fighter Attack Squadron VMFA 122 มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินความสามารถของ 11 Marine Expeditionary Unit หรือ Elephant Mule ในการตอบโต้ต่อขอบเขตของปฏิบัติการเผชิญเหตุในฐานะการฝึกขนาดใหญ่ครั้งแรกของ Elephant Mule ในรูปแบบกองกำลังเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้นที่ประกอบขึ้นจากหลายส่วนการฝึกรบในเมืองนี้ได้ทดสอบความสามารถของกำลังพลนาวิกโยธิน 1,200 นายในหลากหลายภารกิจจำลองสถานการณ์ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อให้สะท้อนความกดดันของการปฏิบัติการจริง
การฝึกซ้อมดังกล่าวประกอบด้วยภารกิจตอบโต้ฉับพลันหลายรูปแบบเช่นการโจมตีด้วยกำลังพ้นทะเลหรือกำลังนอกประเทศ expeditionary strikes การกู้คืนอากาศยานกำลังพลทางยุทธวิธี tactical recoveries of aircraft and personnel การจู่โจมขนาดจำกัดและการจัดตั้งฐานปฏิบัติการหน้าชั่วคราวหรือการปฏิบัติการทางยุทธการแบบ expeditionary advanced base operations ที่นาวิกโยธินสหรัฐจะต้องสนับสนุนกองกำลังทางเรือในการควบคุมทะเลหรือปฏิเสธการใช้ทะเลการเดินเรือในพื้นที่ปฏิบัติการชายฝั่งนั้นส่วนรบภาคพื้นดิน ground combat element ชุดปฏิบัติการยกพลขึ้นบก battalion landing team ส่วนรบส่งกำลังบำรุง logistics combat element ส่วนรบทางอากาศ2ส่วน 2 aviation combat element วัตถุประสงค์ของการฝึกครั้งนี้ของ MIL คือการเคลื่อนกำลังพลในรูปแบบ Marine Air Ground Task Force จากนั้นจึงทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมพันตรี Major Jordan Vargas ผู้ช่วยฝ่ายอำนวยการยุทธการของ Elephant Mill กล่าวนี่เป็นครั้งแรกที่ส่วนประกอบต่างๆของกำลังเฉพาะกิจทางอากาศและภาคพื้นของเราได้มารวบรวมสรรพกำลังและทำงานผ่านกระบวนการวางแผนการดำเนินการบรรยายสรุปและการสรุปหลังปฏิบัติภารกิจการฝึกนี้เปิดโอกาสให้กำลังพลนาวิกโยธินและกำลังพลประจำเรือของนาวิกโยธินพ้นทะเลที่11ได้พิสูจน์ความพร้อมรบความสามารถในการทำลายล้างและนวัตกรรมของตนในสภาพแวดล้อมที่มีการควบคุมแต่ต้องใช้ความพยายามทักษะหรือความยืดหยุ่นอย่างมากเนื่องจากแรงกดดันสูงความซับซ้อนหรือความท้าทายต่างๆซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลุ่มฝึกยุทธการนอกประเทศกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่1 Expeditionary Operations Training Group 1 Marine Expeditionary Force การฝึกการรบในเมืองที่สมจริงทำให้เราเป็นกองกำลังที่มีอำนาจการทำลายล้างสูงขึ้นเพราะการนำทรัพยากรทั้งหมดที่นาวิกโยธินมีมารวมเข้าด้วยกัน Sergeant Jackson Intercover ผู้บังคับหมู่กองร้อยอินเดียชุดยกพลขึ้นบกกองพันที่3กรมทหารราบที่5นาวิกโยธินพ้นทะเลที่11กล่าวสำหรับพวกเราในระดับหมู่เราได้บูรณาการร่วมกับส่วนสนับสนุนของหน่วยเฉพาะกิจซึ่งช่วยให้เราสามารถเข้าถึงเป้าหมายทำลายสิ่งกีดขวางและปฏิบัติภารกิจของเราได้สำเร็จสิ่งนี้ทำให้เรามีอำนาจการทำลายล้างในฐานะชุดปฏิบัติการยกพลขึ้นบกสูงขึ้นอย่างมากการฝึกการรบในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างเป็นโอกาสให้ Elephant Mill ได้ขัดเกลาการทำงานร่วมกันในฐานะหน่วยเฉพาะกิจทางอากาศและภาคพื้นที่บูรณาการอย่างสมบูรณ์การที่หน่วยสามารถผ่านการฝึกการเข้มข้นนี้ไปได้สำเร็จแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในความพร้อมรบความเป็นเลิศในการบรรลุภารกิจและการทำงานเป็นทีมบทเรียนที่ได้รับระหว่างการฝึกจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของหน่วยในการปฏิบัติการในอนาคตเพื่อให้คงไว้ซึ่งประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจแบบรอบด้านอย่างต่อเนื่องในฐานะกำลังรบพ้นทะเล The Elephant Mill เป็นกองกำลังตอบโต้ฉับพลันทางทะเลกองกำลังที่ประจำการอยู่บนเรือในทะเลและพร้อมที่จะตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆได้ทันทีโดยไม่ต้องรอการเคลื่อนย้ายจากฐานบนบกที่สามารถเคลื่อนย้ายไปประจำการในพื้นที่ปฏิบัติการได้ทันทีโดยมีความสามารถในการมอบทางเลือกให้แก่ผู้บัญชาการรบทางภูมิศาสตร์ในการดำเนินการปฏิบัติการสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกการตอบสนองต่อวิกฤตการณ์และการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมการบรรเทาสาธารณภัยทั้งทางทะเลและทางอากาศ U.S. Marine Corps Video by Sergeant Joseph Helms U.S. Department of War กระทรวงกลาโหมสหรัฐ Story by Marine Corps Lance Corporal Nicole Stewart Photo by Corporal Oliver Nesbitt เรียบเรียงและแปลโดย Wannalee Hunter
One priority! Hey, he's urgent, Sergeant. He's urgent. Doc, when you're ready, let me know. Ready to go? Yeah. Ready to go. Get on! What company were Delta? No.